นี่ทุกคนวันนี้เราจะมาคุยกันว่าด้วยเรื่องของเนเฟอร์ติติราชินีที่เขาว่ากันว่าสวยที่สุดในสมัยอียิปต์โบราณกันค่ะสวัสดีค่ะจากชาแนลพอยต์วิวค่ะเวลาที่ถามว่าใครคือราชินีที่สวยที่สุดในอียิปต์โบราณเนี่ยนะเชื่อเถอะว่ามีอยู่2ชื่อเท่านั้นแหละที่จะผุดลอยขึ้นมาในสมองของหลายๆคนนะคะคนแรกก็คือคลีโอพัตราที่7เพราะว่ารู้จักอยู่คนเดียวนะแต่อีกคนนึงเนี่ยนะคะชื่อขึ้นมาเป็นแคนดิเดตเลยแล้วก็ได้ฉายาด้วยว่าเป็นราชินีที่สวยที่สุดนั่นก็คือเนเฟอร์ติติค่ะคำถามคือนอกจากสวยเนี่ยเนเฟอร์ติติเป็นใครมาจากไหนและใครเป็นคนบอกว่าเขาสวยที่สุดในเมื่อเวลาเราไปดูศิลปะอียิปต์โบราณรูปแต่ละรูปก็วาดออกมาคล้ายๆกันมัมมี่เนเฟอร์ติติเราก็ไม่เจอเรารู้ได้ยังไงว่าเขาสวยวันนี้วิวเก็บรวบรวมเอาเรื่องราวเกี่ยวกับเขามาเล่าให้ฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระแล้วก็ไปฟังกันเลยทำไมวิวถึงอยากให้ทุกคนที่ชอบประวัติศาสตร์ไปเที่ยวอียิปต์เป็นหนึ่งใน4อารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดของโลกแทบทุกอย่างมันอยู่คงสภาพเดิมสมบูรณ์มากๆเวลาที่เราเดินเข้าไปในโบราณสถานของอียิปต์เนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าตัวของเราเล็กขนาดไหนเราเป็นแค่จุดเล็กๆในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติอะไรที่เรารู้สึกว่าเก่ารู้สึกว่าโบราณรู้สึกว่าโอ้ยอันนี้นี่เก่ามากเลย100 ปีแล้วเวลาไปอียิปต์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราแตะที่เราสัมผัสมันคือหลักพันปีขึ้นพอกลับมาจากอียิปต์วิวบอกทุกคนเลยว่ามุมมองต่อโลกของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปหลงรักอียิปต์แน่นอนในระดับที่ทุกวันนี้วิวไปอียิปต์ปีละ3 รอบวิวยังไม่เบื่อทุกคนยังอยากไปเรื่อยๆและเรื่อยๆเลยนะคะใครที่ไม่แน่ใจว่าจะไปอียิปต์ยังไงพอยวิวออนทัวร์สนุกและได้สาระเปิดทัวร์อียิปต์ประจำนะคะและตอนนี้วิวเปิดเพิ่มอีกกลุ่มนึงแล้วเดินทางตอนต้นปี2026รับรองว่าไปเที่ยวกับพอยวิวออนทัวร์เนี่ยทั้งสนุกและได้สาระแน่นอนค่ะเพราะว่าวิวเนี่ยจะไปเล่าประวัติศาสตร์อียิปต์ให้ทุกคนฟังสดๆณตรงนั้นเลยนะคะใครสนใจไปอียิปต์กับพอยวิวออนทัวร์สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ www.pointofview.com หรือติดต่อมาได้ที่ inbox Facebook Point of View ค่ะรีบจองเข้ามานะคะเพราะว่าวิวรับจำนวนจำกัดค่ะเดี๋ยวพลาดไปแล้วกว่าจะเปิดอีกทีปลายปีเลยนะเนเฟอร์ติติเนี่ยเป็นราชินีชื่อดังเพราะว่าความสวยเลยนะแต่ว่าเรื่องของผลงานเรื่องของอะไรก่อนหน้านี้เนเฟอร์ติติไม่ได้โด่งดังเลยเพราะว่าราชินีที่อาจจะมีบทบาทมากกว่าในสมัยอียิปต์โบราณเนี่ยนะคะก็น่าจะเป็นสมัยของเนเฟอร์ทารีซึ่งเป็นมเหสีของรามเสสที่2หรือว่าเป็นเรื่องราวของฮับเซปซุสที่เป็นฟาโรห์หญิงของอียิปต์โบราณใช่ไหมแต่สำหรับเรื่องราวของเนเฟอร์ติติเนี่ยนะคะมาโด่งดังเอาจริงๆก็ในช่วงปี 1912 ค่ะเพราะว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะคะเป็นช่วงเวลาที่ฝรั่งเขาฮิตไปขุดค้นทางโบราณคดีที่อียิปต์อยู่แล้วใช่ไหมทีนี้มันก็มีคณะของนักโบราณคดีชาวเยอรมันคนนึงค่ะซึ่งนำโดยนายลูวิกเบอร์ชาร์ดเนี่ยนะคะเขาว่าไปขุดค้นซากปรักหักพังที่เมืองชื่อว่าเมืองอามาน่าในอียิปต์ปัจจุบันประเด็นคือเมืองอามาน่าเนี่ยว่ากันว่ามันเป็นเมืองหลวงโบราณของอียิปต์ค่ะที่ก่อตั้งโดยฟาโรห์องค์หนึ่งชื่อว่าอาเคนาเตนซึ่งนักโบราณคดีขุดไปเนี่ยนะคะก็เจอจารึกเจอรูปนู่นรูปนี่เกี่ยวกับฟาโรห์อาเคนาเตนแล้วก็มเหสีของพระองค์เต็มไปหมดเลยตอนแรกมันก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะก็ดูเป็นฟาโรห์ธรรมดาดูเป็นมเหสีธรรมดาคณะนักโบราณคดีนี้เนี่ยนะคะดันไปขุดอยู่ในบริเวณที่เป็นโรงงานของประติมากรรมหลวงชื่อว่าทุตโมสค่ะในขณะที่ขุดไปขุดมานั่นเองเขาก็เจอกับรูปปั้นครึ่งตัวของราชินีของอาเคนาเตนนะคะที่ชื่อว่าเนเฟอร์ติติประเด็นคือไอ้เจ้ารูปปั้นครึ่งตัวที่ขุดเจอขึ้นมาเนี่ยมันเกือบจะสมบูรณ์เลยทุกคนรูปปั้นนี้เนี่ยนะคะสร้างจากแกนหินปูนค่ะถูกเคลือบด้วยปูนปั้นอีกชั้นหนึ่งและด้วยเทคนิคเนี้ยที่ไม่ใช่การสลักอย่างเดียวหรือการปั้นขึ้นมาอย่างเดียวเนี่ยนะทำให้ศิลปินเนี่ยสามารถขัดเกลาส่วนโค้งเว้าอะไรของใบหน้าราชินีเนเฟอร์ติติได้แบบเป๊ะมากๆนะคะคือถ้าเราดูจากรูปเราจะเห็นเลยว่าโหนกแก้มของเนเฟอร์ติติเนี่ยสูงปากก็อวบอิ่มสันกรามก็คมชัดเชียวลำคอก็สูงงามระหงและดูที่ดวงตาข้างขวาสิทำจากผลึกควอตซ์แล้วก็ระบายสีดำคือแทบจะมีแววตาเลยในขณะที่ฝั่งซ้ายโอเคแหละผลึกควอตซ์หายไปตาน่าจะหายไปนะคะดูจากท่วงท่าที่เป็นธรรมชาติที่สง่างามเนี่ยนะคะเขาว่ากันว่าตอนที่เจอเนี่ยมันแทบจะไม่เหมือนกับรูปปั้นเลยอะแต่เหมือนกับคนจริงๆที่ถูกหยุดเวลาฟรีซเอาไว้ตรงนั้นเลยบอชาร์ดเนี่ยถึงขั้นบันทึกเอาไว้ในสมุดบันทึกของเขาเลยนะคะบอกว่าคำบรรยายใดๆเนี่ยก็ไร้ประโยชน์ต้องมาเห็นด้วยตาของตัวเองเท่านั้นและด้วยจังหวะจากโคนที่แบบพอดิบพอดีมากๆในขณะที่เจอรูปปั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่มีเจ้าชายองค์หนึ่งเป็นเจ้าชายแห่งแซกโซนีเนี่ยเสด็จมาเยือนไซต์ขุดพอดีพระองค์เนี่ยพกกล้องถ่ายรูปมาด้วยค่ะพระองค์ก็เลยขอแชร์รูปเนเฟอร์ติติเนี่ยไว้เป็นที่ระลึก1 รูปนะคะชุบและด้วยภาพขาวดำนั้นน่ะก็ยังเก็บความงดงามของเนเฟอร์ติติเอาไว้ได้ครบเลยและนี่แหละค่ะก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชาวโลกทั้งหลายในยุคใหม่เนี่ยนะได้เริ่มรับรู้ถึงความสวยงามของเนเฟอร์ติตินะคะประเด็นคือต้องบอกว่าความสวยของเนเฟอร์ติติเนี่ยอาจจะแหกขนบสักนิดนึงสำหรับอียิปต์โบราณถ้าเราจะเข้าใจเรื่องนี้เราต้องย้อนไปดูความสวยแบบอียิปต์โบราณก่อนคือ
คืออียิปต์โบราณเนี่ยเวลาที่เขาบอกว่าอันนี้คือศิลปะแบบอียิปต์โบราณนะเขาจะยึดโยงอยู่กับประมาณ2เรื่องด้วยกันนะคะเรื่องแรกคือเรื่องของคำว่ามาอัดคือการรักษาสมดุลของจักรวาลนะคะประมาณว่าอียิปต์เขาจะเชื่อว่าอันเนี้ยมันจะต้องทำให้ทุกอย่างมันเป็นแบบเนี้ยเป็นอย่างอื่นไม่ได้คือถ้ามันไม่สมดุลไม่อะไรไม่โอเคทุกอย่างของอียิปต์จะทำเพื่อให้จักรวาลสมดุลหรือให้เข้าสู่แบบมาอัดในขณะที่อีกอย่างนึงก็คือศิลปะอียิปต์โบราณเนี่ยส่วนมากก็จะทำเพื่อให้เห็นความสัมพันธ์ของชนชั้นทางสังคมกับเทพเจ้าทั้งหลายดังนั้นถ้าเราไปดูที่อียิปต์เราก็จะเห็นว่าวาดรูปฟาโรห์เฉยๆไม่ได้มันไม่เท่มันต้องเป็นฟาโรห์บวกกับเทพเจ้าแบบเทพเจ้าองค์นี้กำลังประทานพรให้ฟาโรห์เทพเจ้าองค์นั้นกำลังเกี่ยวพันกับฟาโรห์องค์นี้คือมันเป็นการที่ทำให้เห็นเหมือนกับว่าเทพเจ้าแอบพรูฟฟาโรห์องค์นี้แล้วทำให้ฟาโรห์องค์นี้หรือว่าคนนี้มีพลังมีอำนาจมีอะไรต่างๆนะคะและแนวคิดเหล่านี้มันก็จะสะท้อนออกมาในงานศิลปะว่างานศิลปะที่อยู่ตรงผนังเนี่ยมันจะต้องมีความสมบูรณ์แบบต้องมีความเพอร์เฟกต์คนที่วาดเนี่ยจะวาดคนแก่ก็ไม่ได้ต้องวาดแบบฟาโรห์ต้องเป็นคนหนุ่มหุ่นต้องดีกล้ามต้องปึกต้องสง่างามปราศจากริ้วรอยและตำหนิใดๆดังนั้นมันก็เลยไม่แปลกค่ะที่เวลาเราไปดูตามผนังเนี่ยนะต่อให้วาดฟาโรห์คนละองค์กันเนี่ยเขาก็หน้าเหมือนกันอยู่ดีเพราะว่านี่คือรูปแบบที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วส่วนจะรู้ว่าใครเป็นใครต้องไปดูที่ชื่อที่เขาเขียนประกอบเอาไว้แทนนะคะและในความสวยงามความเพอร์เฟกต์ตามสไตล์ของอียิปต์เนี่ยมันจะเกิดจากมุมมองแบบผสมค่ะก็คือไม่ใช่ว่าวาดอะไรเหมือนจริง 100% แต่เราจะคุ้นกับภาพว่าเวลาพูดถึงภาพแบบอียิปต์โบราณมันจะต้องเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้ใช่ปะมันก็จะแปลกๆนิดนึงซึ่งมนุษย์เราทำไม่ได้เพราะว่ามุมมองแบบผสมคืออะไรมุมมองแบบผสมคือตัวแขนตัวขาหันไปทางหนึ่งตาตัวหันไปด้านหน้ามันเป็นมุมมองแบบผสมอย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่มุมมองสมจริงแล้วยังไม่นับเรื่องขนาดเรื่องอะไรนะที่เขาไม่ได้มีสเกลจริงจังนะคะเขาสามารถวาดตัวนึงใหญ่กว่าศัตรูแบบ100 เท่าแล้วก็อีกคนนึงแบบตัวเล็กกว่าอยู่แค่เข่าได้ไม่ใช่ว่าคนนั้นตัวใหญ่มากคนนี้ตัวเล็กมากแต่เขาแสดงให้เห็นถึงอำนาจไงว่ามีอำนาจเยอะก็วาดตัวใหญ่มีอำนาจน้อยก็วาดตัวจ้อยไปและศิลปะแบบนี้เขาก็วาดซ้ำๆกันมาเป็นพันปีใช้กันมาตลอดค่ะจนกระทั่งมาถึงยุคหนึ่งที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปก็คือยุคของฟาโรห์อาเมนโฮเทปที่4นะคะซึ่งตอนที่ฟาโรห์อาเมนโฮเทปที่4ขึ้นมาครองราชย์เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีเลยสำหรับฟาโรห์ค่ะเพราะว่าในสมัยอียิปต์โบราณเนี่ยนอกจากตัวฟาโรห์ซึ่งเป็นเหมือนแบบสมมุติเทพเป็นนักบวชใหญ่สุดแล้วปกติมันก็จะต้องมีวิหารย่อยวิหารย่อยวิหารย่อยใช่ไหมแต่ละวิหารเขาก็จะบูชาเทพของเขาไปแล้วเขาก็จะมีนักบวชของเขาไปทีเนี้ยในยุคนั้นน่ะนักบวชตามแต่ละวิหารเนี่ยอยู่ดีๆก็มีอำนาจขึ้นมามากเกินไปจนฟาโรห์เริ่มไม่แฮปปี้และเริ่มรู้สึกว่านักบวชนี่มันจะชักมีอำนาจมากกว่าฉันแล้วหรือเปล่านะคือเหมือนถ้าเทพองค์นี้มีอำนาจมากนักบวชที่ดูแลวิหารเนี้ยก็มีอำนาจมากไปด้วยคนก็เอาของไปถวายเอาอะไรไปถวายดีๆแบบเอาทองเอานู่นเอานี่ไปฟาโรห์ไม่แฮปปี้กับสิ่งนี้มากๆดังนั้นฟาโรห์อาเมนโฮเทปที่4ก็เลยทำสิ่งหนึ่งไปที่บอกเลยว่าช็อกโลกสำหรับชาวอียิปต์ยุคนั้นมากๆนะคะแล้วก็ถึงขั้นที่ว่าจากสิ่งที่ทำไปเนี่ยทำให้พระองค์ได้รับฉายาว่าเป็นฟาโรห์บ้าเลยเป็นแบบ The Mad Pharaoh เพราะไม่มีใครทำแบบนี้กันฟาโรห์อาเมนโฮเทปที่4ประกาศค่ะบอกว่าอียิปต์ที่มีเทพเจ้าทั้งหลายมากมายเต็มไปหมดแล้วมีวิหารของตัวเองมากมายเต็มไปหมดเนี่ยเลิกไม่ต้องนับถือเลิกให้หมดเลยอียิปต์เราจะมีเทพเจ้าเพียงองค์เดียวเท่านั้นเป็นเทพเจ้าสูงสุดและเทพเจ้าอื่นๆไม่มีเทพเจ้าองค์นั้นชื่อว่าเทพเจ้าอาเตนเป็นภาคหนึ่งของเทพแห่งดวงอาทิตย์และเทพอื่นๆช่างมันเลิกนับถืออาเตนองค์เดียวพอและจากการสั่งว่ามีเทพองค์เดียวคือเทพอาเตนเนี่ยก็เลยทำให้ฟาโรห์อาเมนโฮเทปที่4เนี่ยนะคะต้องเปลี่ยนพระนามของตัวเองไปด้วยค่ะเพราะว่าคอนเซปต์การตั้งชื่อฟาโรห์อียิปต์สมัยนั้นน่ะเขาจะต้องมีการเอาชื่อเทพเจ้าที่เขาศรัทธาหรือชื่อเทพเจ้าที่เป็นคนแบบว่าให้พลังเขาอะไรอย่างเงี้ยเอามา mix กับชื่อเขาเช่นฟาโรห์รามเสสก็จะต้องมีคำว่าราคือก็จะรู้ว่ารามเสสบูชาเทพเจ้าราหรืออาเมนโฮเทปชื่อเดิมเนี่ยก็แปลว่าบูชาเทพเจ้าอามุนใช่ไหมทีเนี้ยพอเขาบอกว่าอามุนก็ไม่มีราก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเทพเจ้าอาเตนองค์เดียวอาเมนโฮเทปก็เลยเปลี่ยนชื่อค่ะเป็นอาเคนาเตนก็คือเอาชื่อเทพเจ้าอาเตนเนี่ยมาผสมกับชื่อตัวเองแปลว่าผู้มีประโยชน์แด่เทพเจ้าอาเตนคือจริงๆชื่อของฟาโรห์อียิปต์มันจะต้องแบบบูชาเทพเจ้าในชื่ออยู่ละหลังจากนั้นนะคะพระองค์ก็อพยพไปค่ะออกจากเมืองหลวงเมืองเดิมเนี่ยไปสร้างเมืองหลวงใหม่ชื่อว่าอาเคตอาเตนนะคะแปลว่าขอบฟ้าแห่งอาเตนคือประมาณว่าเมืองนี้แหละคือที่สถิตของเทพเจ้าอาเตนเพราะว่าจริงๆแล้วเมืองอียิปต์โบราณแต่ละเมืองเขาก็ต้องมีเทพเจ้าที่แบบสถิตอยู่ที่เมืองของเขาไปใช่ไหมถามว่าอาเคนาเตนทำแบบนี้ไปทำไมนะคะเขาบอกว่าก็เพื่อลดทอนความสำคัญของนักบวชทั้งหลายลงไงก็คุณเป็นนักบวชสังกัดวิหารนี้สังกัดเทพเจ้านี้ในเมื่อเทพเจ้านี้ฉันบอกว่าไม่มีจริงให้นับถือองค์นี้องค์เดียว1เลยคุณก็ไม่จำเป็นต้องเป็นนักบวชอีกต่อไป2วิหารคุณก็ต้องปิดไปอำนาจที่คุณมีก็หายเกลี้ยงนะดังนั้นอำนาจทั้งหมดมันก็มารวมอยู่กับอาเคนาเตนนะคะสามารถปกครองคนคุมคนได้ค่ะซึ่งเรื่องนี้มันไปกระทบกับศิลปะยังไงอย่างแรกเลยคือพวกศิลปินเนี่ยเขาก็จะผูกโยงกับศาสนาอยู่แล้วใช่ไหมดังนั้นเดิมเขา
เขาทำรูปปั้นรูปสลักอะไรของเทพเจ้าของวิหารของอะไรต่างๆมันทำให้งานศิลปะในสมัยของอาเคนาเตนเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนยุคสมัยก่อนหน้าค่ะซึ่งถามว่าทำไมไม่เหมือนอันนี้มีคำอธิบายหลากหลายหลายทฤษฎีมีตั้งแต่บอกว่าศิลปินอะยังนับถือเทพเจ้าเก่าๆอยู่พออาเคนาเตนมาแบบปฏิวัติแบบนี้คนจำนวนมากก็ไม่พอใจเขาไม่ได้แฮปปี้เขาไม่ได้เชื่อแบบนี้นะดังนั้นเขาก็เลยไม่ทำงานศิลปะให้อาเคนาเตนก็ต้องไปหาคนที่ไม่เคยเป็นศิลปินหลวงมาก่อนไปหาศิลปินแบบสกุลอื่นมาทำให้ศิลปะก็เลยหน้าตาไม่เหมือนเดิมหรือบางคนก็บอกว่าก็ย้ายเมืองหลวงไงพวกเก่งๆเขาก็มากระจุกตัวอยู่ในเมืองหลวงเมืองเดียวแล้วเขาก็มีรสนิยมทางศิลปะเหมือนกันพอคุณย้ายไปอยู่อีกที่นึงคุณก็ได้สกุลช่างของอีกเมืองนึงคือเอาว่าด้วยปัจจัยต่างๆมันทำให้งานศิลปะในยุคของอาเคนาเตนหน้าตาไม่เหมือนศิลปะยุคก่อนหน้านะคะถ้าเราดูจากรูปของอาเคนาเตนที่วิวโชว์ให้เห็นเนี่ยจะเห็นว่ารูปสลักของอาเคนาเตนหน้าตาแปลกไปเยอะเลยเทียบกับรูปของรามเสสที่แบบมีความอียิปต์อาเคนาเตนเนี่ยหน้ายาวเชียคอก็เรียวยาวสะโพกก็ผายมีอกยื่นออกมาอีกต่างหากคือมันดูไม่เพอร์เฟกต์ในรูปแบบของอียิปต์เลยอะซึ่งตรงนี้ก็มีคนวิเคราะห์เอาไว้2แบบแรกคือสร้างไม่เก่งเหมือนกับที่วิวบอกนะกับอีกแบบนึงคือบอกว่าในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยเขาหันมาสนใจความงามตามธรรมชาติมากขึ้นคือพยายามสร้างให้เหมือนจริงที่สุดส่วนอาเคนาเตนที่หน้าตาประหลาดอยู่คนเดียวเนี่ยนะเพราะว่าอาจจะมีความผิดปกติในกลุ่มอาการมาแฟนซินโดรมที่วิวเคยเล่าถึงไปนักดนตรีนักเปียโนอะไรที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพกันจำได้ไหมอาการมาแฟนเนี่ยนะคะถ้าเกิดสมมติว่าใครเป็นมันจะนิ้วยืดยาวผิดปกติตัวยืดหน้ายืดความสูงก็จะเกินมาตรฐานจะดูไม่สมส่วนมันก็เลยมีคนวิเคราะห์ว่านี่แหละอาเคนาเตนน่าจะมีกลุ่มอาการนี้แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองผิดปกติก็เลยหมดศรัทธากับเทพเจ้าไปเลยก็อาจเป็นไปได้นะคะแถมยังไม่พอนะศิลปะในยุคนี้เรื่องของเทพเจ้าที่เป็นรูปคนหรือเป็นหัวสัตว์อะไรก็หายไปหมดเพราะว่าเขาไม่ได้นับถือกันไงเขานับถือแค่เทพอาเตนองค์เดียวซึ่งเทพอาเตนเนี่ยไม่ได้ออกมาในลักษณะของมนุษย์หรือว่ารูปร่างคล้ายมนุษย์นะคะแต่จะเป็นลักษณะของจานโซลาร์ดิสคือจานสุริยะที่เปล่งรัศมีออกมาแล้วก็มีปลายสุดรัศมีเนี่ยเป็นมือซึ่งก็จะเป็นสัญลักษณ์ของการให้พรจากสวรรค์แทนนะคะและอีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นมากๆในศิลปะยุคนี้ก็คือเขาไม่ค่อยได้นำเสนอเรื่องราวของฟาโรห์กับการไปรบคือก่อนหน้านี้ถ้าเราไปดูศิลปะอื่นๆจะเห็นว่าเขาจะเป็นรูปฟาโรห์ไปรบต่อสู้กับข้าศึกนู่นนี่นั่นเทพเจ้าประทานพรให้ไปชนะที่นั่นที่นี่แต่ยุคนี้เหมือนเขาจะค่อนข้างยกย่องเรื่องของครอบครัวเรื่องของชีวิตประจำวันซึ่งถ้าเขายกย่องแบบนั้นจริงราชวงศ์ก็ต้องเป็นศูนย์กลางแล้วก็ต้องเป็นตัวอย่างให้ประชาชนเห็นว่านี่ไงครอบครัวที่สมบูรณ์เป็นแบบนี้ดังนั้นแปลว่ารูปตามที่ต่างๆเนี่ยจะมีอาเคนาเตนอยู่คนเดียวไม่ได้ก็ต้องมีมเหสีอยู่เคียงข้างเพื่อที่ว่าจะได้ดูเป็นครอบครัวเพอร์เฟกต์นะคะและมเหสีคนนั้นจะเป็นใครมเหสีของอาเคนาเตนก็คือเนเฟอร์ติตินี่แหละค่ะซึ่งต้องบอกว่าจนถึงทุกวันนี้นะเรายังไม่รู้เลยนะคะว่าเนเฟอร์ติติเนี่ยเป็นใครมาจากไหนแต่ถ้าเอาตามทฤษฎีที่คนยอมรับมากที่สุดเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเนเฟอร์ติติเนี่ยเป็นลูกของขุนนางใหญ่คนหนึ่งในราชสำนักนั่นแหละอาจจะเป็นญาติกับฟาโรห์อาเคนาเตนด้วยแต่สุดท้ายเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นราชินีคู่กับอาเคนาเตนนะคะแล้วหลายๆคนก็จะบอกว่าเนเฟอร์ติตินี่แหละเป็นคนสนับสนุนอาเคนาเตนตั้งแต่สมัยเป็นอาเมนโฮเทปที่4ให้แบบมีอุดมการณ์ในการปฏิวัติศาสนาแล้วตัวเนเฟอร์ติติเองเนี่ยก็ใช้ตัวเองนี่แหละเป็นตัวพรอพากันดาว่านี่ไงชีวิตฉันสมบูรณ์แบบขนาดนี้ก็เพราะว่าฉันได้รับการอำนวยพระพรจากอาเตนที่เป็นเทพเจ้าองค์ใหม่นะดังนั้นเนเฟอร์ติติเนี่ยนะคะก็มักจะปรากฏตัวอยู่ในงานศิลปะว่าพระนางเนี่ยถวายเครื่องบูชาให้กับเทพอาเตนเพราะถวายลำพังไม่ต้องอยู่กับสามีด้วยบางครั้งก็จะเห็นรูปของเนเฟอร์ติติเนี่ยต่อสู้กับศัตรูซึ่งจริงๆรูปพวกนี้ปกติเขาจะค่อนข้างสงวนไว้ให้กับฟาโรห์เท่านั้นถึงจะทำได้ยุคนี้คือเหมือนแบบว่ายกย่องเนเฟอร์ติติสามารถทำได้เหมือนกันส่วนรูปครอบครัวเนี่ยเราก็จะเห็นรูปครอบครัวที่เนเฟอร์ติติอุ้มลูกแล้วก็อยู่กับอาเคนาเตนแล้วเขาบอกว่าภาพเนี่ยเป็นภาพในประวัติศาสตร์เลยนะเพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีรูปของผู้หญิงที่นั่งเคียงคู่กับฟาโรห์มาก่อนคือต่อให้ไปดูรามเสสที่2ที่บอกว่ารักเมียคำว่ารักเมียคือทำเมียตัวกระจึ้งแค่เนี้ยแล้วก็ใส่ไว้ตรงเท้านะคะอันนี้คือรักเมียมากแล้วนะแต่เนเฟอร์ติตินี่คือนั่งคู่เลยจ้ะแล้วพระนางเนี่ยนะคะก็ยังใช้เรื่องของความงามเนี่ยเป็นการนำเสนอความสมบูรณ์แบบความอุดมสมบูรณ์ความรุ่งเรืองแล้วก็พลังชีวิตที่เทพอาเตนเนี่ยมอบให้กับมนุษย์ก็อย่างที่บอกแหละประมาณว่าที่ฉันสวยได้ขนาดนี้ก็เพราะว่าเทพอาเตนประทานให้ก็คิดดูขนาดชื่อเนเฟอร์ติติเนี่ยยังหมายถึงแบบสตรีผู้เลอโฉมได้มาถึงก็คือชื่อยังบอกเลยว่าสวยนะคะแล้วเขาก็บอกว่าคอนเซ็ปต์ที่เราเล่าไปนี่แหละก็คือที่มาที่ทำให้รูปปั้นครึ่งตัวของพระนางเนเฟอร์ติติที่เราเห็นเนี่ยนะมันถึงได้สวยขนาดนี้ไงก็เพราะว่าต้องการจะนำเสนอความสวยงามความเพอร์เฟกต์ที่เทพเจ้าอาเตนมอบให้คือเอาไว้เป็นพรอพากันดาในยุคนั้นสมัยนั้นแล้วมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้รูปเนี้ยสวยในรูปแบบที่ไม่เหมือน
กับอียิปต์ยุคอื่นๆด้วยก็เพราะว่าเป็นคนละสกุลช่างมันมีที่มาที่ไปแบบนี้อย่างไรก็ตามนะคะอันนี้ต้องบอกทุกคนว่าเราไม่รู้นะว่าเนเฟอร์ติติเนี่ยสวยจริงเหมือนกับรูปปั้นนั้นหรือเปล่านะเพราะว่ามีคนเอาหัวอันนี้ไปสแกนนะคะแล้วก็เจอว่าจริงๆแล้วข้างในเนี่ยเป็นรูปสลักแล้วก็มีการเอาปูนโบกทับแล้วก็แต่งนู่นนี่นั่นปั้นออกมาให้เป็นหน้าแบบนี้แต่ถ้าเอาที่สแกนออกมาดูเนี่ยหน้าข้างในจริงๆแล้วเป็นสตรีที่ค่อนข้างจะมีอายุแล้วแต่ว่าอาจจะไม่พอใจไงเลยให้เอาปูนโบกทับให้มันดูดีขึ้นแถมพอไปดูพวกศิลปะนูนต่ำที่สลักไว้ตามที่ต่างๆเนี่ยหน้าของเนเฟอร์ติติก็ไม่ได้เหมือนกับในรูปครึ่งตัวนั้นที่สวยขนาดนั้นเป๊ะขนาดนั้นนะดังนั้นถ้าเอาแบบความจริงเลยเนี่ยเราก็ตอบไม่ได้หรอกว่าเนเฟอร์ติติเป็นราชินีที่สวยที่สุดของอียิปต์หรือเปล่านะคะเพราะว่าคือที่สวยคือรูปครึ่งตัวนั้นคือรูปที่เขาเจอแล้วเขาก็กรี๊ดกันว่ารูปนี้สวยส่วนตัวเนเฟอร์ติติเนี่ยโอเคชื่อแปลว่าสวยแต่ก็ไม่ได้มีใครยกย่องว่าสวยที่สุดของอียิปต์เพราะมันก็ต้องไปดูด้วยว่าสวยเนี่ยสวยในแง่ของคนสมัยปัจจุบันมองหรือสวยในแง่ของอียิปต์สมัยโบราณมองชาวอียิปต์สมัยโบราณอาจจะมองว่าว้ายเธอปั้นรูปเหมือนจริงขนาดนี้ไม่สวยเลยของจริงมันต้องแบบหันหน้าทางตาทางต่างหากถึงจะเรียกว่าสวยอย่างเงี้ยก็ได้นะเอาว่าไม่ว่านางจะสวยจริงหรือไม่สวยจริงหรือคนมองว่าสวยไหมอะไรไหมในยุคนั้นเนี่ยเขาก็พยายามประชาสัมพันธ์แหละว่าสวยจ้าฉันสวยและความสวยของนางเนี่ยก็เป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่ทำให้อาเคนาเตนกุมอำนาจได้อยู่ด้วยนะคะแต่จุดหักมุมของเรื่องนี้คืออะไรรู้ป่ะทุกคนต่อให้นางจะดูมีอำนาจขึ้นมาเคียงคู่กับสามีดูเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของสามีประเด็นคือพอปลายสมัยของอาเคนาเตนสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออยู่ดีๆนางก็หายไปจากประวัติศาสตร์เลยจ้ะทั้งชื่อทั้งภาพคือหายปรึ้มไปเลยเหมือนกับว่าเนเฟอร์ติติเนี่ยไม่มีตัวตนอยู่ในประวัติศาสตร์เราไปสุสานกษัตริย์เราเจอฟาโรห์องค์นั้นเราเจอฟาโรห์องค์นี้เจอมัมมี่เจอรูปสลักนู่นนี่นั่นทุกวันนี้เรายังหาสุสานแล้วก็มัมมี่ของเนเฟอร์ติติไม่เจอเลยดังนั้นพอหาไม่เจอมันก็เลยเกิดทฤษฎีเต็มไปหมดเลยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเนเฟอร์ติติกันแน่ก็มีทั้งคนบอกว่าเนเฟอร์ติติเนี่ยน่าจะตายไปแล้วจากโรคร้ายอะไรบางอย่างมีคนบอกว่าเนเฟอร์ติติเนี่ยทะเลาะกับขุนนางจนถึงขั้นต้องปลีกตัวออกไปมีหนักกว่านั้นอีกมีคนบอกว่าที่ชื่อเนเฟอร์ติติหายไปก็เพราะว่าเนเฟอร์ติติขึ้นมาปกครองอียิปต์เองและด้วยความที่ขึ้นมาเป็นฟาโรห์แล้วก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อจากเนเฟอร์ติติเอาชื่อไปผสมกับอาเตนกลายเป็นเนเฟรูอาเตนซึ่งก็จะเป็นส่วนหนึ่งของชื่อเต็มของเนเฟอร์ติตินะซึ่งแปลว่าความงามของผู้เลอโฉมแห่งอาเตนเนี่ยเนเฟอร์ติติยังมีชื่อแล้วก็มีฉายาเต็มไปหมดเลยนะคะซึ่งวิวคงไม่ไปพูดเป็นภาษาโบราณนะขอแปลเป็นภาษาอังกฤษเลยแล้วกันเขาก็จะมีตั้งแต่บอกว่าฉายาคือ Great King Wife His Beloved Mistress of Upper and Lower Egypt Lady of all women Lady of Grace Sweet of Love ซึ่งหลายชื่อก็สื่อถึงความยิ่งใหญ่ความสวยงามความอะไรนี่แหละก็จะวนๆอยู่กับความสวยก็แปลว่าเป็นคนหนึ่งที่ย้ำนักย้ำหนานะว่าฉันสวยซึ่งจริงๆอาจจะสวยจริงก็ได้ในยุคนั้นเราก็ไม่รู้นะคะส่วนในบางทฤษฎีก็จะบอกว่านางใช้ชื่อหนึ่งคือซาเมนคาเรแต่ว่าหลักฐานเรื่องนี้น้อยกว่ามากนะคะแต่ใดๆก็ตามค่ะเอาว่าถึงเราจะไม่รู้นะว่าสรุปแล้วเนเฟอร์ติติเนี่ยจุดจบเป็นยังไงหรือว่าชื่ออะไรหรือสวยจริงไหมสิ่งที่เรารู้ก็คือพอยุคสมัยหลังจากเนเฟอร์ติติเนี่ยฟาโรห์ยุคต่อมาซึ่งก็คือตุตันคาเมนนั่นแหละที่เป็นลูกของอาเคนาเตนอีกทีนึงแต่ว่าไม่รู้ว่าใช่ลูกของเนเฟอร์ติติหรือเปล่าเนี่ยนะคะก็พยายามลบพ่อแล้วก็ลบคุณเนเฟอร์ติติเนี่ยทิ้งไปจากประวัติศาสตร์เลยค่ะเราจะเห็นทั้งชื่อแล้วก็ทั้งภาพของอาเคนาเตนกับเนเฟอร์ติติเนี่ยถูกสกัดออกจากวิหารคือเวลาไปอียิปต์โบราณแล้วเจอรูปฟาโรห์หรือรูปอะไรสักอย่างที่กำแพงแล้วมีแบบจุดปักเนี่ยคือไม่ใช่ว่ามันพังนะบางทีคือตั้งแต่สมัยนั้นเขาพยายามจะลบทิ้งนะคะเพราะว่าอียิปต์ถือว่าชื่อสำคัญมากการที่ชื่อของคุณหายไปตัวตนของคุณหายไปจากประวัติศาสตร์แปลว่าคุณไม่หลงเหลือตัวตนอยู่แล้วในอนาคตคือเขาไม่ได้เก็บแค่มัมมี่เขาเก็บชื่อด้วยเนาะเพราะว่าในยุคสมัยของตุตันคาเมนเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเฮ้ยเราเลิกนับถือเทพอาเตนกันเถอะอะไรก็ไม่รู้พ่อฉันคิดอะไรเนี่ยฉันคิดว่าพวกเรากลับมานับถือเทพเจ้ามากมายเหมือนเดิมดีกว่าดังนั้นการปฏิวัติศาสนาของฟาโรห์อาเคนาเตนเนี่ยก็เลยล้มเหลวไปนะคะใช้อยู่ได้แค่รัชกาลเดียวเท่านั้นแล้วเรื่องราวการปฏิวัติศาสนาเนี่ยก็ถูกลบล้างไปจากทุกที่คือแทบจะลบทิ้งไปเลยไม่ให้เห็นไม่ให้เหลืออยู่เมืองหลวงก็ย้ายกลับอะไรก็ย้ายกลับคือถ้าไม่มีการค้นพบรูปปั้นของเนเฟอร์ติติในปี 1912 เนี่ยนะเรื่องราวการปฏิวัติศาสนารวมถึงเรื่องของอาเคนาเตนแล้วก็เนเฟอร์ติติคงหายไปตลอดกาลจากประวัติศาสตร์อียิปต์ค่ะแต่ประเด็นก็คือพอมันมีรูปนี้ขึ้นมาแล้วเขาไปเจอรูปเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนเป็นการชุบชีวิตเนเฟอร์ติติกลับมาอีกครั้งหนึ่งและทำให้ชื่อของเนเฟอร์ติติเนี่ยกลายเป็นนิรันดร์ได้นะคะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะทุกวันนี้เรามีเลกาซี่หรือมีแบบมรดกจากเนเฟอร์ติติอยู่เต็มไปหมดค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นของพระนางเองที่ถ้าใครอยากไปดูเนี่ยก็มีจัดแสดงอยู่ที่เยอรมันนะคะส่วนความงามของเนฟเฟอร์ติติเนี่ยกลายเป็นไอคอนระดับโลกทั้งในแง่ของแฟชั่นแล้วก็ความงามถึงขั้นที่ว่าผู้หญิงในยุคสมัยที่เขาเจอรูปปั้นของเนฟเฟอร์ติติเนี่ยนะอยากจะแต่งหน้าอยากจะมีโครงหน้าตามเนฟเฟอร์ติติกันหรือปัจจุบันนี้พวกแบรนด์ความงามพวกเครื่องสำอางต่างๆเนี่ยก็ยังผลิตสินค้าที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเนฟเฟอร์ติติอยู่อย่างวงการพวกที่ชอบไปจิ้มหน้าทั้งหลายเนี่ยนะคะมันก็จะมีชื่อเนฟเฟอร์ติติลิฟต์ก็คือการใช้โบท็อกซ์ปรับรูปหน้าให้บริเวณกรามแล้วก็ลำคอมีความคมชัดขึ้นพอจิ้มออกมาก็คือคอระหงกรามชัดเหมือนกับเนฟเฟอร์ติติค่ะอย่างแม่ค้าท่านหนึ่งนะคะไม่อยากจะเรียกเป็นศิลปินแล้วเนี่ยก็คือรีฮันน่าก็เคยแต่งตัวเป็นเนฟเฟอร์ติติขึ้นปกโวกอาราเบียแล้วก็ยังสักรูปปั้นของเนฟเฟอร์ติติเอาไว้ตรงซี่โครงด้วยและเนฟเฟอร์ติติก็ยังเป็นแรงบันดาลใจของอะไรต่ออะไรอีกหลายต่อหลายอย่างเลยนะคะดังนั้นก็ต้องบอกว่านี่แหละค่ะคือมรดกความงามของเนฟเฟอร์ติติที่พยายามตั้งชื่อตัวเองหรือมีคนตั้งให้หรืออะไรก็ตามแล้วบอกว่าฉันสวยฉันสวยฉันสวยมาตั้งแต่ประมาณ 3,500 ปีก่อนทุกวันนี้ความสวยของเนฟเฟอร์ติติก็เลยกลายเป็นนิรันดร์แล้วก็อยู่มาจนกระทั่งถึงพวกเราได้รู้ทุกวันนี้นั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะนี่แหละทุกคนฟังเรื่องเนฟเฟอร์ติติไปแล้วทุกคนก็จะรู้นะคะว่าทำไมวิวถึงพยายามบอกว่าวิวสวยวิวสวยวิวสวยเวลาถ่ายบล็อกก็จะบอกว่าวิวสวยวิวพยายามจะฝังชื่อตัวเองให้เป็นนิรันดร์เอาคำว่าวิวผูกคำว่าสวยหลังจากนี้เวลาที่ใครได้ยินคำว่าวิวก็จะต้องรู้ว่าวิวสวยวิวสวยวิวสวยและถ้าสมมติว่าใครอยากให้ความสวยของวิวเป็นนิรันดร์เหมือนกับเนฟเฟอร์ติตินะคะก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้ว่าวิวสวยค่ะส่วนใครอยากรู้ว่าวิวตัวจริงสวยจริงไหมสามารถไปเที่ยวอียิปต์กับวิวได้นะคะจะเห็นวิวตัวจริงเต็มตลอด10 วันเลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ